เป็นบ้านทางอยู่การดูตู้ถนนขึ้นอำเภอลำพะเล่นทั้งเหรียยานดอกคำด้วยเถอะแต่ลำไทยคืนแต่เป็นคนโบราณแต่เมื่อเรียนคนขอนแก่นกาปีหน้าวันนี้เขาไปก่อนอาจารย์โบราณสีดำบอกเป็นพี่น้องแค่เราบ้านล้วนเทเข้าสุขสันต์แล้วความเจ้าภาพนะครับเนาะผู้ใดยักษ์ขม่าไกลๆเวทีจังน้อยน้องร่างหางเครื่องกับสิมายาวอีกนะครับเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาจอยงานจอยการเนาะครับที่มาตีช่วงมาหลอกมาล่ำมือนี้อันเบิ่งมาล่ำที่นี่เนี่ยอย่าไปตีเขาเด้อครับเด้อเพราะว่าม่อนแค้นเพิ่นเอาไปแล้วม่อนแค้นเพิ่นไปมัดทุกอย่างเนี่ยเสน่ห์เขาม่อนแค้นเพิ่นเอาไปหมดแล้วครับเนาะเอาโบรักพิจารมาลองใส่กันได้พวกเอาหนังไม้เขาได้